คลิปนี้จะมาเปลี่ยนแบต Google Pixel 6 นะครับคือแบตตัวเก่าเนี่ยมันบวมแล้วมันก็ไม่ได้บวมขนาดหรอกแต่มันแตกตรงนี้มันมีกลิ่นเคมีนะครับออกมาจากแบตก็เลยต้องเปลี่ยนขอตัวไปเปลี่ยนก่อนละกันนี่ใส่แบตแล้วนะครับทุกคนติดแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวผมขอตัวไปเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ใส่ให้เรียบร้อยก่อนโอเคครับผมประกอบเครื่องใส่แบตเสร็จเรียบร้อยชาร์จเข้าด้วยนี่เสร็จสักทีจบคลิปครับผม